บางครั้งการออกจากบ้านเพียงครั้งเดียวอาจเริ่มต้นจากเรื่องที่ธรรมดาที่สุดข้อความจากเพื่อนคำชวนไปกินของอร่อยคำบอกว่าวันนี้มีเงินแล้วไปสนุกกันเถอะสำหรับหญิงสาววัย 22 ปีคนหนึ่งมันอาจดูเหมือนเป็นแค่การนัดพบเพื่อนเก่าแต่ภายในเวลาไม่ถึง2 วันการนัดหมายครั้งนั้นกลับกลายเป็นคดีที่ทำให้หลายคนต้องตั้งคำถามว่าถ้าการตามหาเริ่มเร็วกว่านี้เรื่องราวจะจบลงต่างไปจากเดิมหรือไม่สวัสดีทุกคนนะคะที่นี่เคครานไทยเจอร์นัลค่ะวันนี้ยูนามาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นในเมืองพาจูประเทศเกาหลีใต้คดีนี้เริ่มจากหญิงสาวคนหนึ่งที่ครอบครัวติดต่อไม่ได้ก่อนจะนำไปสู่ห้องพักชั้น21ของโรงแรมแห่งหนึ่งและการพบผู้เสียชีวิตทั้งหมด4คนผู้หญิง2คนและผู้ชาย2คนเรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงคดีในห้องปิดแต่ยังเป็นเรื่องของความไว้ใจสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ถูกมองข้ามและช่วงเวลาสำคัญที่อาจไม่มีวันย้อนกลับมาได้อีกการนัดพบที่ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติวันที่8เมษายน2024เวลาประมาณบ่าย3โมงหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่ายุนอายุ22ปีออกจากบ้านไปพบเพื่อนก่อนหน้านั้นเธอได้รับข้อความจากเพื่อนคนหนึ่งข้อความนั้นบอกประมาณว่าเขาประสบความสำเร็จบางอย่างมีเงินเยอะแล้วและชวนเธอออกไปกินไปสังสรรค์กันสำหรับยุนคนที่ส่งข้อความมาหาเธอไม่ใช่คนแปลกหน้าเขาชื่อคิมเป็นคนที่เธอรู้จักจากที่ทำงานเก่าและตามข้อมูลในต้นฉบับทั้งสองเป็นเพื่อนกันไม่ใช่คนรักเวลามีเงินหรือมีโอกาสดีๆพวกเขาเคยซื้อของกินเลี้ยงกันเป็นเรื่องปกติดังนั้นในวันนั้นยุนจึงออกจากบ้านไปด้วยความรู้สึกเหมือนจะไปเจอเพื่อนไม่ได้รู้เลยว่านั่นจะเป็นการเดินทางที่เธอไม่ได้กลับมาอีกตั้งแต่คืนนั้นจนถึงวันที่9เมษายนเวลาประมาณ4โมงเย็นพ่อแม่ของยุนพยายามติดต่อเธอแต่ไม่มีใครติดต่อได้เลยสุดท้ายครอบครัวจึงตัดสินใจแจ้งตำรวจช่องว่างของการแจ้งคนหายปัญหาคือเมื่อผู้สูญหายเป็นผู้ใหญ่แล้วการที่คนคนหนึ่งไม่กลับบ้านในทันทีอาจไม่ได้ถูกจัดเป็นคดีคนหายที่ต้องเร่งค้นหาโดยอัตโนมัติในหลายกรณีเจ้าหน้าที่อาจมองว่าเป็นการออกจากบ้านด้วยความสมัครใจหรือเป็นเหตุส่วนตัวเช่นไปพบคนรักหรือไปพักค้างคืนที่อื่นและเพราะช่องว่างนี้การค้นหายุนจึงไม่ได้เริ่มต้นในทันทีจนกระทั่งเช้าวันที่10เมษายนตำรวจจึงเริ่มตรวจสอบอย่างจริงจังพวกเขาไล่ดูภาพจากกล้อง CCTV และพบว่ายุนได้นั่งแท็กซี่ไปยังโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองพาจูเมื่อสอบถามจากเคาน์เตอร์ตำรวจทราบว่าเธอขึ้นไปยังห้องพักชั้นบนสุดคือชั้น21โรงแรมแห่งนี้ไม่ได้เป็นโรงแรมสำหรับคู่รักแต่เป็นลักษณะ Business Hotel ห้องพักมีพื้นที่เหมือนกึ่งสำนักงานกึ่งที่พักมีห้องรับแขกมีคอมพิวเตอร์และมีห้องนอนแยกอยู่ด้านในแต่แม้ตำรวจจะรู้ตำแหน่งของยุนแล้วพวกเขาก็ยังไม่สามารถบุกเข้าไปตรวจค้นได้ทันทีเพราะในทางปฏิบัติหากมีชายหญิงที่เป็นผู้ใหญ่พักอยู่ในห้องเดียวกันเจ้าหน้าที่ต้องมีเอกสารหรือหมายที่เหมาะสมก่อนจะเข้าไปตรวจค้นภายในห้องได้วันที่10เมษายนเวลาประมาณ10โมง30นาทีตำรวจขึ้นไปเคาะประตูห้องพักชั้น21ไม่นานหลังจากนั้นชายคนหนึ่งเปิดประตูออกมาตำรวจถามเขาว่ามีผู้หญิงชื่อยุนอยู่ในห้องหรือไม่เพราะมีการแจ้งว่าเธอหายตัวไปชายคนนั้นตอบว่ายุนออกไปข้างนอกตั้งแต่เมื่อคืนและยังไม่กลับมาคำตอบนี้ทำให้ตำรวจต้องลงไปตรวจสอบ CCTV ที่ชั้นล่างเพื่อดูว่ายุนออกจากโรงแรมจริงหรือไม่แต่ระหว่างที่ตำรวจลงไปตรวจสอบนั่นเองด้านนอกโรงแรมเกิดเสียงดังขึ้นตามมาด้วยเสียงผู้คนตกใจเมื่อตรวจสอบพบว่าชาย2คนตกลงมาหรือกระโดดลงมาจากชั้น21และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุชาย2คนนั้นคือชเวและคิมทั้งสองเป็นคนที่อยู่ในห้องพักเดียวกับยุนทันทีหลังจากนั้นตำรวจรีบกลับขึ้นไปยังชั้น21และพังประตูเข้าไปในห้องภายในห้องตำรวจพบร่างของยุนหญิงสาวที่ครอบครัวแจ้งหายแต่เธอไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ไกลจากจุดนั้นยังมีหญิงสาวอีกคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ภายในห้องเช่นกันเธอชื่อฮงเป็นหญิงวัย20กว่าในห้องนั้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด4คนผู้หญิง2คนและผู้ชาย2คนและจากจุดนี้คำถามสำคัญของคดีจึงเริ่มต้นขึ้นทำไมคนทั้ง4ถึงมารวมกันในห้องนี้และก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงเกิดอะไรขึ้นภายในห้องพักชั้น21คนทั้ง4มาพบกันได้อย่างไรจากการสอบถามเจ้าของโรงแรมตำรวจพบว่าชเวและคิมเข้ามาเช่าห้องตั้งแต่วันที่8เมษายน
เป็นการเช่าพัก2 คืน 3 วันหลังจากนั้นไม่นานยุนก็มาถึงโรงแรมประมาณ1 ชั่วโมงต่อมาหงก็ตามเข้ามาอีกคนข้อมูลในต้นฉบับระบุว่าหงไม่ได้มาพบเพื่อนแต่เธอถูกเชิญผ่านเทเลแกรมให้มาสัมภาษณ์งานและ Business Hotel ลักษณะนี้บางครั้งก็ถูกใช้เป็นพื้นที่นัดพบหรือนัดคุยงานได้ดังนั้นภาพรวมในเวลานั้นจึงดูเหมือนว่ามีผู้ชาย2 คนและผู้หญิง2 คนอยู่รวมกันในห้องพักเชิงธุรกิจแต่เมื่อตำรวจเริ่มสืบลึกลงไปอยู่รวมกันในห้องพักเชิงธุรกิจแต่เมื่อตำรวจเริ่มสืบลึกลงไปเรื่องราวกลับไม่ได้ธรรมดาอย่างที่เห็นชเวและคิมเป็นเพื่อนสนิทกันมานานไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยทำอะไรหลายอย่างด้วยกันชเวมีภรรยาและลูกชายส่วนคิมยังไม่ได้แต่งงานทั้งสองไม่ได้มีงานประจำที่มั่นคงมักรับงานรายวันเป็นช่วงๆย้อนกลับไปในปี 2022 ทั้งคู่เคยทำงานที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งเป็นร้านที่มีการดื่มเล่นการ์ดและเล่นเกมบันเทิงได้ที่นั่นเองพวกเขารู้จักกับยุนซึ่งเป็นพนักงานอีกคนในร้านในวันที่เกิดเหตุคิมเป็นคนติดต่อยุนบอกว่าเขามีเงินเยอะและชวนเธอไปกินไปสนุกด้วยกันตรงนี้เป็นจุดสำคัญค่ะเพราะต้นฉบับย้ำว่ายุนกับคิมเป็นเพื่อนกันไม่ใช่คนรักสำหรับยุนนี่อาจเป็นแค่การไปเจอเพื่อนเก่าแต่สำหรับชเวและคิมดูเหมือนพวกเขาเตรียมบางอย่างไว้ก่อนแล้วสิ่งที่ถูกนำเข้ามาพร้อมกับการเช่าห้องจากข้อมูลที่สืบสวนพบตั้งแต่ตอนที่ชเวและคิมเช่าห้องพวกเขาได้นำสิ่งของบางอย่างติดตัวมาด้วยสิ่งเหล่านั้นรวมถึงเทปชนิดแข็งแรงและสายเคเบิลหรือสายไฟซึ่งสามารถใช้ควบคุมการเคลื่อนไหวของผู้อื่นได้คืนวันที่ 8 เมษายนโทรศัพท์ของผู้หญิงทั้ง2 คนถูกยึดไปนี่เป็นจุดที่ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนจากการนัดพบธรรมดากลายเป็นเหตุที่มีการควบคุมและตัดช่องทางติดต่อจากภายนอกก่อนรุ่งเช้าวันที่ 9 เมษายนชเวและคิมออกจากโรงแรมพวกเขาไปยังร้านคอมพิวเตอร์หรือร้านเกมอยู่ที่นั่นประมาณ3 ชั่วโมงแล้วจึงกลับมายังโรงแรมเมื่อตำรวจตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าการเล่นเกมของพวกเขาไม่ได้เป็นแค่เกมทั่วไปแต่เกี่ยวข้องกับการเล่นพนันด้วยเงินสดโดยเฉพาะชเวต้นฉบับระบุว่าเขาเกี่ยวข้องกับการซื้อขายบิตคอยน์และมีการขาดทุนจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าเมื่อชเวแพ้เกมเขามักมีอารมณ์รุนแรงถึงขั้นทำลายคอมพิวเตอร์จนต้องชดใช้ค่าเสียหายข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าเป็นแรงจูงใจที่พิสูจน์ได้ทั้งหมดแต่เป็นพื้นหลังที่ทำให้ผู้สืบสวนมองเห็นพฤติกรรมเสี่ยงของเขามากขึ้นข้อความที่ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นเรื่องจริงคืนวันที่ 9 เมษายนหลังจากชเวและคิมกลับจากร้านเกมชเวส่งข้อความไปหาเพื่อนคนหนึ่งข้อความนั้นมีเนื้อหาประมาณว่าให้เพื่อนช่วยดูแลลูกชายของเขาด้วยเพราะเขาก่อเหตุทำให้คนเสียชีวิตแล้วและตัวเขาเองก็กำลังจะจบชีวิตเช่นกันมันเป็นหนึ่งในสัญญาณสำคัญที่ถูกมองข้ามไปในเวลาที่ทุกนาทีกำลังมีความหมายโทรศัพท์ที่หายไปและสัญญาณจากฮงหลังเกิดเหตุตำรวจพบโทรศัพท์ของชเวและคิมแต่ไม่พบโทรศัพท์ของยุนและฮงตำแหน่งสุดท้ายของโทรศัพท์ผู้หญิงทั้งสองอยู่ที่ร้านคอมพิวเตอร์หรือร้านเกมที่ชเวและคิมเคยไปในวันที่ 9 เมษายนต้นฉบับระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่โทรศัพท์ของผู้หญิงทั้งสองถูกนำไปขายต่อที่ร้านโทรศัพท์มือสองโดยถอดซิมออกก่อนและร้านลักษณะนี้บางแห่งอาจส่งเครื่องต่อไปขายต่างประเทศทำให้การติดตามกลับมายากขึ้นมากสิ่งที่ตำรวจยังตรวจได้คือโทรศัพท์ของชเวในเครื่องนั้นมีเทเลแกรมและเมื่อสืบจากข้อความตำรวจพบว่าหลังจากฮงเข้าไปในโรงแรมได้ประมาณ40 นาทีมีข้อความจากบัญชีของเธอส่งไปหาคนรู้จักคนหนึ่งข้อความนั้นขอให้ส่งเงินให้ประมาณ70 ล้านวอนหรือจำนวนเงินตามที่ระบุในต้นฉบับแต่สิ่งที่ผิดปกติคือฮงเรียกคนคนนั้นว่าโอปป้าฝั่งคนรู้จักของฮงไม่ได้ตอบข้อความจากนั้นชายคนหนึ่งจึงโทรผ่านเทเลแกรมและบอกประมาณว่าฮงกำลังเดือดร้อนระหว่างทำงานจึงต้องการให้ส่งเงินไปให้แต่สุดท้ายไม่มีการโอนเงินเกิดขึ้นเหตุผลคือคนรู้จักของฮงรู้สึกว่ามันแปลกเพราะฮงไม่เคยเรียกเขาว่าโอปป้ามาก่อนเขาจึงคิดว่าอาจเป็นมิจฉาชีพหรือสายหลอกลวงทั่วไป
แต่ภายหลังสิ่งที่ดูเหมือนข้อความหลอกลวงอาจเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากฮงเพียงแต่ในเวลานั้นไม่มีใครเข้าใจได้ทันประวัติการค้นหาในโทรศัพท์เมื่อตรวจสอบโทรศัพท์ของชเวและคิมเพิ่มเติมตำรวจพบข้อมูลอีกส่วนหนึ่งวันที่ 5 เมษายนมีการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการจบชีวิตตนเองและในวันที่ 9 เมษายนมีการค้นหาวิธีที่ทำให้คนหนึ่งเสียชีวิตข้อมูลนี้ทำให้คดีดูเหมือนมีการเตรียมการล่วงหน้าไม่ใช่เหตุที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายชั่วขณะเพียงอย่างเดียวขณะเดียวกันผลตรวจร่างของผู้หญิงทั้งสองพบว่ามีเหตุล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้นต้นฉบับระบุว่าผู้สืบสวนเชื่อว่าชเวและคิมอาจวางแผนทั้งเรื่องเงินการล่วงละเมิดและหากสถานการณ์ควบคุมไม่ได้ก็อาจทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตแต่เพราะผู้ต้องสงสัยทั้งสองเสียชีวิตไปแล้วคำตอบหลายอย่างจึงไม่สามารถถูกถามจากปากของพวกเขาได้อีกผลทางการแพทย์และเวลาที่อาจสายเกินไปตามข้อมูลจากผลทางการแพทย์ผู้หญิงทั้งสองเสียชีวิตในคืนวันที่ 9 เมษายนนี่คือจุดที่ทำให้คดีนี้สร้างความเจ็บปวดให้ครอบครัวมากขึ้นเพราะยุนถูกแจ้งว่าหายตัวไปแล้วครอบครัวติดต่อเธอไม่ได้ตั้งแต่คืนวันที่ 8 จนถึงเย็นวันที่ 9 แต่การค้นหาที่จริงจังเริ่มขึ้นในเช้าวันที่ 10 หากระบบการค้นหาเริ่มเร็วกว่านั้นหากสัญญาณบางอย่างถูกมองว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนกว่านี้อาจมีโอกาสช่วยชีวิตผู้หญิงทั้งสองได้หรือไม่คำถามนี้ไม่มีใครตอบได้อย่างแน่ชัดแต่เป็นคำถามที่หลอกหลอนคดีนี้มาตลอดคดีที่อาจไม่มีคำตอบครบถ้วนหลังจากพบผู้เสียชีวิตทั้งหมดปัญหาใหญ่ของการสืบสวนคือผู้ต้องสงสัยหลักทั้งสองคนเสียชีวิตไปแล้วเมื่อคนที่อาจรู้คำตอบมากที่สุดไม่อยู่แล้วเส้นทางของคดีก็ขาดหายไปหลายส่วนตำรวจยังต้องสืบต่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกที่ชเวและคิมลงมือในลักษณะนี้หรือไม่หรือก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นมาแล้วต้นฉบับระบุว่าประเด็นนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนและยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนคดีนี้จึงไม่ได้จบลงเพียงเพราะพบว่าใครอยู่ในห้องแต่ยังเหลือคำถามว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกหรือไม่มีเหยื่อรายอื่นหรือเปล่าและอะไรคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของแผนในห้องพักชั้น 21 คดีของยุนและฮงเป็นคดีที่สะเทือนใจไม่ใช่เพราะรายละเอียดของความรุนแรงแต่เพราะมันเริ่มจากเรื่องที่ใครหลายคนคุ้นเคยการไปพบเพื่อนการไปสัมภาษณ์งานการเชื่อใจใครบางคนและการคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรยูนาอยากย้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของเหยื่อความผิดอยู่ที่คนที่ใช้ความไว้ใจของผู้อื่นเป็นเครื่องมือและก่อเหตุจนทำให้ชีวิตของคนสองคนต้องจบลงแต่ในฐานะผู้ฟังสิ่งที่เรานำไปเตือนได้คือหากต้องนัดพบใครโดยเฉพาะคนที่ไม่สนิทจริงๆควรเลือกสถานที่สาธารณะบอกตำแหน่งให้คนใกล้ตัวรู้และอย่าลังเลที่จะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเมื่อรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเพราะบางครั้งสัญญาณเล็กๆอาจเป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปขอให้ยุนและฮงได้รับความยุติธรรมและขอให้ครอบครัวของพวกเธอได้พบความสงบเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะพอมีได้หลังจากต้องสูญเสียคนที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง K-Crime Thai Journal ไว้นะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคดีใหม่ๆที่ยูนาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ